สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกนะครับวันนี้เราก็มาวันนี้เราก็พาท่านมาชมเครื่องเสียงร้าน E-Mark นะครับอยู่ที่เซียนะครับโอ้โหคนเยอะมากเลยครับสมกับคำร่ำลือนะครับโอ้โหของขายมากมายนะครับตอนนี้เราก็ได้ทดสอบเครื่องเสียงครับซึ่งมาสัมผัสฟังจริงๆแล้วรู้สึกว่าดีกว่าฟังในมือถือ4-5 เท่าเลยนะครับซึ่งเป็นลำโพงที่ตัวเล็กและเสียงดังมากโอ้โหบรรยากาศคนนะครับยืนดูเต็มเลยนะครับถ้าท่านใดได้เข้ามาสัมผัสเสียงแล้วท่านก็ไม่คิดอะไรมากนะครับกับราคาแค่นี้ถ้าท่านมีตังค์ผมว่าท่านมาเจอเครื่องเสียงที่นี่แล้วท่านก็อดใจที่จะซื้อไม่ได้นะครับดูนะครับเสียงสุดยอดมากจริงๆครับอันนี้ตัดได้นะคะเชือก1 2 3 4ทดสอบ